สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AA Gadget กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับ Pabido Arcade Stick for Xbox ครับผมจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับถ้าพูดถึงจอยอาร์เคดนะครับผมก็จะเป็นคอนโทรลเลอร์ที่เหมาะกับผู้เล่นที่เป็นสายเกมต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็น Street Fighter นะครับ Mortal Kombat Tekken นะครับเพราะว่าจะใช้ประโยชน์จาก Layout Controller ชนิดนี้ได้อย่างเหมาะสมและแม่นยำนะครับรวมถึงนะครับแฟนอาร์เคดนะครับที่ชื่นชอบเกมแนวอาร์เคดเช่น Pac-Man Metal Slug หรือเกมชูตติ้งต่างๆในยุค 80 นะครับก็จะเหมาะกับการใช้คอนโทรลเลอร์ชนิดนี้เหมือนกันนักแข่งเกม e-sport ก็เหมือนกันนะครับคอนโทรลเลอร์อาร์เคดก็ได้รับความนิยมในหมู่นักแข่งเกมมืออาชีพนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นเกมต่อสู้นะครับที่ต้องการความแม่นยำและการตอบสนองของปุ่มที่รวดเร็วกว่าคนอื่นๆทั่วไปนะครับแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบการควบคุมเฉพาะทางนะครับที่เขาอาจจะไม่ชอบจอยสมัยนี้นะที่มีทั้งอนาล็อก2ด้านนะครับหรือว่าเป็นทรงที่มันต้องจับถืออะไรต่างๆนานานะครับก็รู้สึกว่าตัวนี้มันอาจจะควบคุมง่ายแล้วก็เร็วกว่านะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกนักสะสมนะครับที่หลงไหลในดีไซน์ของตู้เกมนะครับซึ่งการออกแบบของคอนโทรลเลอร์อาร์เคดแบบนี้นะครับมักจะมีความคลาสสิกนะครับแล้วก็ดึงดูดนักสะสมนะครับที่ชอบของสะสมแบบเรโทรเกมมิ่งนะครับผม Pabido ก็เลยเล็งเห็นตัวนี้นะครับแล้วก็ได้ทำการขอลิขสิทธิ์นะครับจาก Microsoft มานะครับเพื่อสร้างจอยตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Pabido Arcade Stick for Xbox นะครับซึ่งจอยตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นจอยที่เป็นแนวอาร์เคดสไตล์นะครับแล้วก็เหมาะกับเกมต่อสู้นะครับเหมาะกับเกมชูตติ้งนะครับผมเป็นอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีอะไรเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับก่อนจะแกะกล่องนะครับเราต้องขอบคุณร้าน Tin Shop นะครับที่ส่งตัวจอย Pabido Arcade Stick for Xbox มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับหรือว่าดูข้อมูลเกี่ยวกับตัวจอย Pabido ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปกดใน description ได้เลยนะครับผมเอาละนะครับเมื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหน้ากล่องก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเทสการใช้งานกันนะครับโอเคนะครับข้างหน้ากล่องนะครับเหมือนPabidoทั่วไปเลยนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ากล่องมันเป็นกล่องใหญ่มากๆนะครับซึ่งเนี่ยมือผมนะฮะปกติแล้วกล่องคอนโทรลเลอร์จะกล่องเล็กๆนะแต่ถ้าเป็นกล่องของอาร์เคดเนี่ยแน่นอนว่าตัวมันใหญ่แน่นอนนะครับก็คือตัวนี้จะเป็น Pabido นะครับเขียนว่า Pabido Arcade Stick for Xbox นะครับสีที่เราได้มาจะเป็นสี Black นะครับผมแล้วก็บวกบันเดิลเกม Pass Code ไว้ด้วยนะครับแน่นอนว่าตัวนี้จะมีการแถมนะครับXbox Game Pass เป็น Ultimate ให้1เดือนนะครับโอ้โหนะครับ1เดือนเลยและเป็นตัวสูงสุดของ Xbox Game Pass ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับตัวนี้ Pabido ได้โคกับ Xbox เรียบร้อยแล้วก็แน่นอนว่าตัวนี้จอยเนี่ยจะไม่มีทางไม่ได้รับการอัปเดตจากตัว Pabido แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นดีไซน์ for Xbox นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกล่องกันดีกว่าว่าด้านหลังกล่องมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับด้านหลังกล่องนะครับก็จะมีเขียนฟีเจอร์ต่างๆของจอยไว้แล้วก็มีเลเยอร์ปุ่มนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงตัวเลเยอร์นะครับแต่มาดูด้านหลังตัวนี้ก่อนน่าสนใจมากนะครับตัวนี้เขาบอกว่า Pabido ตัวนี้เนี่ยมันรองรับ Ultimate Software ด้วยนะครับพร้อมทั้งมีการแมปปิ้งปุ่มนะครับแล้วก็ Switching ปุ่มได้นะครับให้มันเป็นทั้ง Gamepad หรือว่าเป็น Arcade Style นะครับ Special Feature ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าตัวนี้ Compact นะครับ with Xbox แล้วก็ Xbox One แล้วก็ Windows นะครับตัวนี้จะมี 2.4G Wireless นะครับแล้วก็ Wi Connection for Xbox นะครับตัวนี้เป็นจอย Wireless นะครับซึ่งผมคิดว่าหายากมากนะครับสำหรับจอย Wireless ที่เป็นแบบอาร์เคดนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ค่อยเห็นนะแต่ตัวนี้ทำได้นะครับแล้วก็ Pabido Ultimate Software Support นะครับแล้วก็ตัวนี้ Joystick Mode นะครับแล้วก็ Gamepad Mode นะอย่างที่บอกครับมันสามารถ Switch Mode ได้นะครับเป็น Joystick Mode ได้แล้วก็เป็น Gamepad Mode ได้นะครับตัวนี้จะรองรับแจ็ค 3.5 mm ด้วยนะครับพร้อมกับ Volume Control นะครับก็สามารถใส่แจ็ค 3.5 ได้นะครับแล้วก็สามารถ Adjust Volume ได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับฟีเจอร์คร่าวๆเดี๋ยวเราลองแกะกล่องกันดีกว่าว่าข้างในเขาจะมีอะไรกันบ้างนะครับกล่องเขาก็จะเป็นกล่องประมาณนี้นะครับต้องแกะแบบระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ากล่องเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่จริงๆอยากจะเปลี่ยนมุมกล้องเป็นมุมอื่นนะ เพราะว่าใหญ่มากนะครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเปิดอย่างนี้ดีกว่านะครับก็จะเป็นตัวคู่มือนะครับคู่มือของจอย Pabido Arcade Stick นะครับผมนะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับผมแล้วก็จะมีสายนะครับที่เป็นสายโอ้โหยาวเนี่ยเพราะว่ามี2 เมตรอะตัวเนี้ย
นะครับสาย Type C นะครับแล้วก็เป็น Type A นะครับที่มีสกรีนเป็นโลโก้ของแบบ Bido นะครับผมอีกด้านหนึ่งจะเป็น Type C นะครับแล้วก็จะมีคำว่าแบบ Bido ตรงนี้นะครับแล้วก็มัดมาอย่างดีนะครับผมตัวจอยนั้นจะมีโฟมกันกระแทกอยู่นะครับก็เอาโฟมกันกระแทกออกนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีตัวโค้ดของ Xbox Game Pass Ultimate ไว้ให้นะครับผมก็คือบันเดิลก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับคือมีคู่มือนะครับแล้วก็จะมีสาย USB Type C นะครับแล้วก็บันเดิล Xbox Game Pass อยู่ตรงนี้นะครับทั้งกล่องก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวจอยกันดีกว่านะครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับของบันเดิลมีประมาณนี้เนาะนะครับโอเคนะครับเลเยอร์ของจอยนะครับตอนนี้ก็จะมีตัวปุ่มนะครับ A B X Y นะครับซึ่งอย่างที่บอกครับมันเป็นตัวปุ่มกดแบบอาร์เคดนะครับผมซึ่งมีความแบบแต๊กนะครับแล้วก็จะมีโหมดต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่อันนี้เป็นโหมดหูฟังนะครับแล้วก็จะมีโหมดปิดเสียงไมค์นะครับแล้วก็จะมีไม่เอาหูฟังเลยคือปิดเสียงทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับตัวสติ๊กตัวนี้นะครับก็ให้เขาเป็น left stick นะครับ D-pad นะครับหรือ right stick นะครับก็สามารถทำได้ในปุ่มนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีปุ่ม programmable นะครับของตัวปุ่มต่างๆนะครับถ้าเราไม่อยากใช้ Ultimate Software ก็ใช้ปุ่มนี้กดค้างแล้วก็เซตปุ่มตัวนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีปุ่ม Home นะครับที่เป็นรูปของ Xbox อยู่นะครับแล้วก็จะมีปุ่ม Profile นะครับซึ่งเราสามารถเลือกโปรไฟล์จากปุ่มนี้ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้จะมีไฟบอกสถานะทั้ง2ปุ่มนะตัวนี้จะมีโหมดสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นเกมแพดโหมดนะครับหรือว่า Joystick Mode นะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับ Joystick Mode ก็จะเป็นโหมดนี้นะครับเกมแพดโหมดก็จะเลื่อนมาตรงนี้นะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นตัวปุ่ม View Button นะครับตัวนี้จะเป็นปุ่ม Share Button นะครับแล้วก็จะมีเป็นปุ่ม Menu Button นะครับก็คือปุ่ม Start Select อะไรพวกนี้นั่นแหละฮะคือจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะครับผมเป็น LB RBLB นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็น RTLT นะครับอย่างที่บอกครับมันมีอนาล็อกตัวเดียวนะฮะซึ่งมันจะไม่เหมาะกับคนที่เล่นเกมแบบที่มันจะต้องใช้อนาล็อก2อันนะฮะก็คือมันจะเป็นเหมาะกับเกมพวกต่อสู้เกม Side Scrolling นะครับหรือจะเป็นที่เป็นแบบเกม Shooting ยานอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เหมาะนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเซตมาโครตรงนี้นะครับอยู่2ปุ่มนะครับเป็น LSB นะครับกับ RSB นะครับผมนี่นะครับ LSB RSB ตรงนี้สามารถเซตปุ่มตัวนี้ได้ว่าจะให้เขาเป็นปุ่มอะไรนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีพอร์ต USB Type C สำหรับชาร์จจอยอยู่นะครับผมจอยตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่อยู่ 1,000 มิลลิแอมป์อาวร์นะครับแล้วก็สามารถใช้ได้30ชั่วโมงนะครับผมถ้าไม่ใส่เฮดโฟนนะครับแต่ถ้าใส่เฮดโฟนนะครับจะใช้ได้อยู่ประมาณ20ชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้เวลาชาร์จประมาณ4ชั่วโมงครับผมตัวจอยนะครับหนักอยู่ประมาณ2กิโลนะครับบอกว่าหนักมากๆนะครับซึ่งเวลาตั้งที่ไหนแล้วเนี่ยเขาดูแน่นหนานะเขาจะไม่ขึ้นที่จากตัวที่เราตั้งนะครับเพราะด้วยน้ำหนักจอยด้วยหรือว่าอะไรด้วยนะครับตัวจอยนะครับก็จะมี USB 2.4G อยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถแกะตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็สามารถดึง USB 2.4G เพื่อเอาไปเชื่อมต่อให้มันเชื่อมต่อเป็นตัวจอยได้นะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตเชื่อมต่อเลยละกันนะครับด้านนี้นะครับก็จะมีตัวแจ็คหูฟัง 3.5 อยู่นะครับซึ่งเอาไว้ต่อหูฟังแล้วก็มีช่องไมค์สำหรับคุยด้วยนะครับตัวนี้แจ็คหูฟัง 3.5 ตัวนี้นะครับด้านล่างก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คือด้านข้างก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคือตัวพลาสติกของเขาเนี่ยทำมาค่อนข้างหนานะก็จะมีประมาณนี้สำหรับเบรเอาท์นะครับจอยนี้นะครับตัว Arcade Stick เนี่ยนะครับรองรับการมอดดิ้งนะครับ DIY ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการเอาไป DIY นะครับผมซึ่งจอยตัวนี้นะครับมันสามารถเปลี่ยนปุ่ม Arcade ที่มีขนาด30มิลลิเมตรหรือ24มิลลิเมตรได้ตามต้องการนะครับซึ่งมันเป็นขนาดมาตรฐานที่ใช้ในเครื่อง Arcade ต่างๆนะครับโดยความสามารถในการเปลี่ยนปุ่มเนี้ยนะครับก็จะช่วยให้ผู้เล่นนะครับสะดวกสบายเมื่อมีการใช้ปุ่มนะครับที่ตอบสนองกับผู้เล่นมากขึ้นนะครับปรับแต่งได้ตามใจชอบนะครับสำหรับคนที่ต้องการเอาไปมอดดิ้งนะครับผมซึ่งผมไม่เคยเล่นจอยอาร์เคดเนาะแล้วก็จะพอจะบอกได้ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองต่อจอยดูนะครับพอต่อจอยปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็กดเปิดตัวนี้นะครับด้วยปุ่ม Xbox ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สามารถเล่นเกมผ่านตัวคอมพิวเตอร์ PC ได้แล้วนะครับผมไม่มีเครื่อง Xbox นะครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับในการเล่นเกมผ่านตัว PC นะครับก็เดี๋ยวเรามาไปดูในพาร์ทของตัวซอฟต์แวร์ใน Ultimate Software ก่อนที่จะไปเล่นเกมกันละกันนะครับเอาล่ะครับผมอันนี้คือหน้าตานะครับของ Ultimate Software X นะครับที่เชื่อมต่อตัวจอยนะครับ8-Bido Arcade Stick for Xbox นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็สามารถนะครับที่จะเซตปุ่มต่างๆได้นะครับเช่นถ้ารู้ว่าเราอยากจะเปลี่ยนปุ่มนี้นะครับให้เป็นปุ่ม
แบบนี้นะอย่างนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนปุ่มอย่างนี้นะครับเราก็สามารถเซตโปรไฟล์ตัวนี้ได้แล้วก็ Sync to Device ไปเลยนะครับซึ่งเราสามารถกดตัวนี้นะครับที่เป็นปุ่ม Profilable นะครับเพื่อเปลี่ยนโปรไฟล์ได้นะครับก็จะเป็นการเซตปุ่มได้นะครับผมแล้วก็จะมีการเปลี่ยนได้ว่าจะเป็น left stick นะครับ D-pad นะครับหรือว่า right stick นะครับซึ่งเราสามารถปรับได้นะครับก็คือมันจะมีประมาณนี้นะครับเราก็จะมีการ setting profile นะครับเนี่ยนะเราสามารถปรับปุ่มอะไรก็ได้ที่เราต้องการที่จะใช้ในเกมนะครับเพื่อการเล่นเกมที่ดีขึ้นสำหรับตัว Ultimate Software นะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับซึ่งซอฟต์แวร์นี้ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Microsoft Store นะครับหรือว่าเข้าไปที่เว็บ8 Bido เองนะครับก็สามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตัวนี้มาใช้งานกับตัวจอยอันนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมกันดีกว่านะครับเกมที่เราจะเล่นก็จะเป็นเกม Dragon Ball นะครับ Sparking Zero โอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ Dragon Ball Sparking Zero นะครับที่ต่อกับตัว Joy นะครับ Arcade Stick for Xbox นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันดีกว่านะครับก็เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมต่อสู้เกมใหม่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเล่นแล้วเป็นไงบ้างนะครับโอ้จอยฟีลลิ่งดีมากนะครับตัวจอยนะครับคือตัวจอยได้ฟีลลิ่งของอาร์เคดมากๆนะครับโอ้คนทางอะไรวะเนี่ยนี่คือตัวจอยฟีลลิ่งปุ่มนะครับคือกิ๊กนุ่มๆนะครับคือได้ฟีลแบบเกมตู้มากเนี่ยโอ้โหได้ฟีลลิ่งเกมตู้มากนะครับนี่โอ้โหไปแล้วมาพิกโกโลเหรอพิกโกโลนะครับฟีลลิ่งปุ่มตอบสนองได้ดีมากนะครับสำหรับตัวจอยตัว8 Bido Arcade Stick นะครับซึ่งผมก็ไม่คิดว่าผมจะถนัดจอยอาร์เคดด้วยนะเอาจริงมาปล่อยพลังกันหน่อยโอ้โหหลบได้ฟีลลิ่งจอยดีมากครับเหมาะเป็นเกมอาร์เคดจริงๆใครที่แบบกำลังหาจอยเล่นเกมต่อสู้นะครับผมบอกได้เลยว่าจอยนี้โคตรฟินคือแบบดีเล่นแล้วรู้สึกมันนะครับชนะสุดยอดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับของการเล่นจอยนะครับ8 Bido นะครับ Arcade Stick for Xbox นะครับละครับมาสรุปกันนะครับว่าจอย8 Bido Arcade Stick for Xbox เนี่ยนะครับก็เป็นคอนโทรลเลอร์สไตล์ Arcade นะครับที่ก็เหมาะกับคนที่ต้องการมาเล่นเกมแนวต่อสู้นะครับหรือว่าเกมที่ต้องใช้ปุ่มแบบ Arcade แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับความรู้สึกในการกดปุ่มของผมนะครับผมรู้สึกว่าการกดปุ่มจอยสติ๊กแบบอาร์เคดเนี่ยทำให้ควบคุมได้อย่างไหลลื่นนะครับแล้วก็มีความแม่นยำสูงนะครับสำหรับเกมต่อสู้แล้วเกมแนวชูตติ้งนะครับการเชื่อมต่อผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเชื่อมต่อผ่านตัว 2.4 นะครับไม่มีสายให้มันต้องระยางนะครับแม้แต่การเชื่อมต่อกับแอป Ultimate Software X เองก็ตามนะครับก็ไม่ต้องมานั่งเสียบสายนะครับก็คือสามารถปรับแต่งผ่านตัว Wireless 2.4 ได้เลยนะครับแล้วก็การปรับแต่งปุ่มนะครับก็คืออย่างที่บอกครับคือเขาปรับแต่งปุ่มได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็รวมถึงการเอาไปมอดติ้งด้วยนะครับเปลี่ยนตัวสวิตช์เปลี่ยนตัวปุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนเลยนะครับวัสดุก็แข็งแรงครับงานประกอบดีนะครับแล้วก็ทนทานแน่นอนนะครับส่วนจุดที่น่าพิจารณาอยู่อย่างนึงคือมันใหญ่แล้วก็หนักนิดนึงคนที่อยากจะเอาพกพาไปนะครับอาจจะต้องคิดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ส่วนราคาของ8 Bido Arcade Stick for Xbox นะครับจะอยู่ที่ 5,990 บาทนะครับผมว่ามันก็คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่สำหรับงานประกอบแบบนี้นะครับผมสำหรับผมนะผม
ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะโอเคแหละเหมาะสมกับราคานะครับประมาณนั้นนะฮะก็สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับร้านติ้นช็อปนะครับที่ส่งตัว8 Bido นะครับ Arcade Stick for Xbox Series มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดสินค้านะครับผมจะแปะ description ไว้ให้นะครับหรือว่าใครอยากจะสั่งซื้ออุปกรณ์เกมนะครับผมก็จะแปะลิงก์ร้านติ้นช็อปมาให้นะครับซึ่งรับรองว่าร้านติ้นช็อปเนี่ยบริการดีแน่นอนนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการรีวิวจอย8 Bido นะครับ Arcade Stick for Xbox นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ AKZ ด้วยนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็พลาดคลิปใหม่เนาะแล้ววันนี้ AKZ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องติดตามกันดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ A channel full of gadgets, it's love at first sight. Yeah.